คุณจะทำอย่างไรคะ ถ้าวันหนึ่งลูกชายของคุณถูกตำรวจกังฉินจับเข้าคุกโดยไม่มีความผิด กฎหมายช่วยอะไรไม่ได้ ทนายก็พึ่งไม่ได้ แต่บังเอิญว่าหลังบ้านของคุณมีรถถังประจันบานจอดอยู่1 คัน สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปปี 1984 ไปพบกับภาพยนตร์ระดับตำนานที่โคตรมันและสะใจลูกผู้ชายที่สุดเรื่องหนึ่ง เรื่องราวของพ่อตัวอย่างที่ไม่ได้พกแค่ปืนพก แต่พี่แกขับรถถังเชอร์แมนหนัก 30 ตัน บุกถล่มโรงพักเพื่อชิงตัวลูกชาย นี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องแท้งจำไม่ได้ว่าใช้ชื่อภาษาไทยว่าอะไร ถ้าใครพอจำได้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นระเบิดตูมตามไร้สาระนะคะ แต่มันคือหนังที่แสดงให้เห็นถึงความรักของพ่อ ความอายุติธรรมของระบบราชการ และการลุกขึ้นสู้ของคนธรรมดา แต่มีรถถังนำแสดงโดยพระเอกมาดกวนตลอดการเจมส์การ์เนอร์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เขาแสดงได้เท่และอบอุ่นมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ทำไมลุงคนนี้ถึงเอารถถังออกมาวิ่งบนถนนหลวงได้ แล้วจุดจบของตำรวจเลวจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว รัดเข็มขัดให้แน่น แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์รถถังไปลุยพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ค่ายทหารในรัฐจอร์เจียค่ะ เรามารู้จักกับตัวเอกของเรา นั่นคือพันจ่าเอกแซคแครีทหารรุ่นลายครามคู่กำลังจะเกษียณราชการแซคไม่ได้เป็นแค่ทหารธรรมดา แต่เขาคือตำนานที่กองทัพไม่อยากเสียไป กองทัพถึงขนาดเสนอตำแหน่งสูงสุดอย่างพันจ่าเอกของกองทัพบก หรือ Sergeant Major of the Army ให้เขาเลยนะคะ แต่แซคปฏิเสธค่ะทำไมเขาถึงปฏิเสธเกียรติยศนั้น เพราะบาดแผลในใจค่ะ เมื่อหลายปีก่อนแซคเสียลูกชายคนโตไปในอุบัติเหตุการฝึกทหาร ความสูญเสียนั้นทำให้เขาอยากใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบกับครอบครัว และดูแลความสัมพันธ์กับลูกชายคนสุดท้องที่เหลืออยู่เพียงคนเดียว นั่นคือบิลลี่ ซึ่งความสัมพันธ์พ่อลูกคู่นี้ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นนัก เพราะช่องว่างระหว่างวัยและความเข้มงวดของแซคงานอดิเรกของแซคคือการซ่อมรถถังสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ที่เขาซื้อซากมา เขาซ่อมมันกับบิลลี่จนมันกลับมาวิ่งได้อีกครั้งเพื่อใช้ในงานพาเหรด จุดเปลี่ยนของเรื่องเกิดขึ้นในบาร์แห่งหนึ่งนอกค่ายทหารค่ะแซคไปนั่งดื่มและได้คุยกับสาวน้อยชื่อซาร่า แต่จู่ๆก็มีรองในอำเภอขี้เบ่งชื่อยูคลิดเบเกอร์รับบทโดยเจมส์ครอมเวลล์ซึ่งตอนนั้นยังหนุ่มแน่นมากๆเข้ามาหาเรื่องยูคลิดเบเกอร์สั่งให้ซาร่ากลับไปทำงานพร้อมกับด่าทอและตบหน้าเธอต่อหน้าธารกำนันแซคผู้ซึ่งมีความเป็นสุภาพบุรุษทนไม่ไหวเข้าไปจัดการสั่งสอนยูคลิดเบเกอร์จนหมอบกระแตแต่นั่นคือการไปกระตุกหนวดเสือเจ้าถิ่นค่ะเพราะซาร่าถูกบังคับให้ขายบริการโดยในอำเภอไซรัสบูเอลตันผู้มีอิทธิพลตัวจริงที่คุมเมืองนี้บูเอลตันโกรธแค้นมากที่ทหารนอกคอกอย่างแซคมาหยามหน้าลูกน้องและขัดขวางธุรกิจมืดเขาพยายามจะจับแซคแต่ทำไม่ได้เพราะแซคอยู่ในเขตทหารบูเอลตันเลยเล่นสกปรกเป้าหมายเปลี่ยนไปที่บิลลี่ลูกชายของแซคที่ต้องไปโรงเรียนที่อยู่นอกค่ายทหารบูเอลตันสั่งลูกน้องให้เอากัญชาไปยัดใส่ล็อกเกอร์ของบิลลี่แล้วจับกุมเด็กหนุ่มทันทีเมื่อลูกชายถูกจับแซคพยายามประนีประนอมค่ะเขาเข้าไปเจรจากับนายอำเภอบูเอลตันยื่นข้อเสนอที่แสนเจ็บปวดคือแซคต้องจ่ายเงินสินบนก้อนโตซึ่งจำนวนเงินนั้นเท่ากับเงินเก็บก้อนสุดท้ายสำหรับการเกษียณของแซคพอดีแซคเกือบจะยอมจ่ายเพื่อจบเรื่องแต่ลาดอนน่าภรรยาของเขาไม่ยอมค่ะเธอมองว่านี่มันคือการรีดไถเธอจึงจ้างทนายความมาสู้คดีแต่ในเมืองที่กฎหมายอยู่ในมือโจรทนายความกลับถูกจับขังคุกในข้อหาหมิ่นศาลแบบมั่วๆส่วนบิลลี่ถูกตัดสินจำคุกหลายปีโดยไม่มีทนายแก้ต่างให้แล้วถึงจุดนี้แซคยอมกลืนเลือดหอบเงินเกษียณไปให้บูเอลตันตามสัญญาแต่ความชั่วของบูเอลตันมันเกินคนจริงๆค่ะบูเอลตันรับเงินไปแล้วหัวเราะเยาะ
บอกแซคว่าเงินนี้ไม่ได้ช่วยให้ลูกแกออกจากคุกนะแต่เป็นแค่ค่าคุ้มครองไม่ให้ลูกแกโดนอุบัติเหตุยิงตายหรือโดนนักโทษคนอื่นข่มขืนในคุกเท่านั้นวินาทีนั้นเส้นความอดทนเส้นสุดท้ายของแซคขาดผึงเขาตระหนักแล้วว่าการเป็นคนดีในดงโจรมันช่วยลูกชายเขาไม่ได้เขาเดินกลับไปที่ค่ายยื่นใบลาออกจากการเป็นทหารเพื่อไม่ให้กองทัพต้องเดือดร้อนกับการกระทำของเขาจากนั้นเขาเดินไปที่โรงนาสตาร์ทเครื่องยนต์รถถังเชอร์แมนปฏิบัติการทวงคืนความยุติธรรมเริ่มขึ้นแซคขับรถถังมุ่งหน้าสู่สถานีตำรวจบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้าเขาขับรถถังพังกำแพงคุกเข้าไปดื้อๆช่วยทนายความและพังเข้าไปช่วยบิลลี่ออกมาได้สำเร็จโดยมีซาร่าที่หนีตายกระโดดขึ้นรถถังมาด้วยภารกิจตอนนี้คือการพาบิลลี่หนีไปให้พ้นรัฐจอร์เจียเป้าหมายคือข้ามพรมแดนไปยังรัฐเทนเนสซีเพื่อเข้าสู่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่เป็นธรรมระหว่างทางแซคได้รับบาดเจ็บตอนซ่อมสายพานรถถังทำให้บิลลี่ต้องขึ้นมาเป็นคนขับรถถังแทนฉากนี้สื่อให้เห็นว่าพ่อลูกได้เชื่อใจและร่วมเป็นร่วมตายกันจริงๆทางด้านในอำเภอบูเอลตันหัวร้อนสุดขีดค่ะเขาโทรหาพลตรีฮูบิกผู้บัญชาการค่ายทหารขู่จะฟ้องผู้ว่ารัฐจอร์เจียถ้าทหารไม่เอารถถังออกมาไล่ล่าแซคแต่ท่านนายพลฮูบิกซึ่งลึกๆก็เคารพแซคอยู่แล้วได้งัดเอากฎหมายมาตอกหน้าบูเอลตันค่ะกฎหมายนั้นคือ Posse Comitatus ซึ่งระบุว่ากองทัพสหรัฐห้ามแทรกแซงกิจการภายในหรือทำหน้าที่เป็นตำรวจจับกุมประชาชนเว้นแต่ประธานาธิบดีจะสั่งนายพลเลยบอกว่าเสียใจด้วยนะนายอำเภอเรื่องนี้ผมช่วยไม่ได้คุณไปจับกันเอาเองเมื่อกองทัพไม่ยุ่งก็เหลือแค่ตำรวจท้องถิ่นที่ต้องดวลกับรถถังรุ่นคุณปู่การไล่ล่าจึงกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศค่ะสื่อมวลชนตีข่าวพ่อขับรถถังช่วยลูกชายจากตำรวจกังฉินจากผู้ร้ายแหกคุกแซคกลายเป็นโรบินฮูดแห่งยุค 80 ชาวบ้านที่เคยโดนบูเอลตันรังแกต่างพากันออกมาช่วยเหลือบอกทางลัดหาน้ำหาอาหารมาให้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาเชียร์ผู้ถูกกดขี่และแล้วก็มาถึงฉากไคลแม็กซ์ที่เป็นตำนานค่ะเมื่อรถถังวิ่งมาถึงพื้นที่โคลนตมใกล้ชายแดนรัฐเทนเนสซีอีกแค่นิดเดียวก็จะรอดแล้วแต่บูเอลตันงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาเขาใช้ปืนต่อสู้รถถังยิงใส่รถถังของแซคจนสายพานขาดและติดลมโคลนรถถังขยับไม่ได้แซคและบิลลี่เตรียมตัวจะมอบตัวเพราะคิดว่าคงจบเหแล้วนายพลฮูบิกนั่งเฮลิคอปเตอร์มาดูสถานการณ์แจ้งว่าต้องใช้รถลากขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะดึงขึ้นได้ในขณะที่บูเอลตันกำลังกระหยิมยิ้มย่องเตรียมจะสั่งลูกน้องให้เข้าไปลากตัวแซคปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นับร้อยคันดังกระหึ่มแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ติดตามข่าวและศรัทธาในสิ่งที่แซคทำขี่รถเข้ามาสมทบพร้อมกับชาวบ้านนับพันคนที่มายืนรอรับทางฝั่งเทนเนสซีมันกลายเป็นภาพที่ทรงพลังมากค่ะแก๊งมอเตอร์ไซค์โยนสายสลิงมาผูกกับรถถังแล้วชาวบ้านนับพันคนช่วยกันดึงเหมือนการแข่งชักเกยอร์ระหว่างพลังมวลชนกับอำนาจมืดบูเอลตันเห็นท่าไม่ดีขู่จะให้ตำรวจกราดยิงใส่ฝูงชนแต่ตำรวจรัฐเทนเนสซีที่ยืนคุมเชิงอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ยอมค่ะพวกเขาชักปืนขึ้นมาเล็งใส่ตำรวจจอร์เจียของบูเอลตันทันทีขู่ว่าถ้าพวกแกยิงประชาชนนี่จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองย่อมแน่นอนสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดรถถังขยับทีละนิดแต่โคลนมันดูดแรงมากในที่สุดนายพลฮูบิกทนดูไม่ไหวแอบสั่งให้รถเกลี่ยดินเข้าไปช่วยดันรถถังอีกแรงด้วยแรงของคนเครื่องจักรและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้รถถังเชอร์แมนก็หลุดจากโคลนและถูกดึงข้ามเส้นแบ่งเขตแดนรัฐเทนเนสซีได้สำเร็จเสียงเฮดังลั่นทุ่งแซคบิลลี่และซาร่าได้รับการต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษส่วนลาดอนน่าภรรยาของแซคก็จัดการแบล็กเมลผู้ว่ารัฐเทนเนสซีเพื่อให้รับรองความปลอดภัยและให้มีการไต่สวนที่เป็นธรรมสุดท้ายความจริงก็ชนะค่ะบูเอลตันและพรรคพวกถูกแฉและดำเนินคดีส่วนครอบครัวของแซคแครีก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง
ทุกคนคะ หนังเรื่องแท้งไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นเอามัน แต่มันสะท้อนภาพของคนตัวเล็กๆ ที่กล้าลุกขึ้นสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม เราได้เห็นความรักของพ่อที่แม้จะสูญเสียลูกไปคนหนึ่งแล้ว แต่เขาก็สู้ยิบตาเพื่อรักษาลูกอีกคนไว้ เราได้เห็นพลังของโซเชียลในยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต นั่นคือพลังของปากต่อปาก และสื่อมวลชนที่ทำให้คนทั้งประเทศลุกขึ้นมาช่วยครอบครัวนี้ และฉากจบที่ชาวบ้านช่วยกันลากรถถัง มันคือสัญลักษณ์ที่บอกเราว่า เมื่อประชาชนรวมตัวกัน ไม่มีอำนาจมืดใดๆที่จะต้านทานได้ หากคุณชอบเรื่องราวลูกผู้ชาย การต่อสู้เพื่อความถูกต้อง และบรรยากาศหนังยุค 80 ที่จริงใจแบบนี้ แท้งรถถังประจันบานคือหนังที่คุณต้องหามาดูสักครั้งในชีวิตเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบสคริปต์สปอยหนังในวันนี้นะคะ ถ้าฟังแล้วอิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า ถ้าคุณมีรถถัง คุณจะเอาไปทำอะไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้ดู และอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะคะ แล้วมาร่วมเดินทางไปในโลกภาพยนตร์กับเราในคลิปต่อไป เราจะพาคุณย้อนวันๆไปสู่หนังโปรดที่เคยอยู่ในความทรงจำของคุณค่ะ